เคยสงสัยไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของสติปัญญามนุษย์นั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่นานนับล้านปีที่โลกเชื่อว่าบรรพบุรุษของเราเป็นเพียงสัตว์ที่ใช้ชีวิตเร่ร่อนผู้ขาดแคลนเทคโนโลยีแต่ว่าหลักฐานชิ้นใหม่จากทั่วทุกมุมโลกกำลังท้าทายทฤษฎีเดิมครับคลิปนี้อับดุลไททูบนำเรื่องราว10การค้นพบที่จะเปลี่ยนมุมมองว่ามนุษย์โบราณไม่ได้แค่รอดชีวิตแต่ว่าพวกเขากำลังออกแบบโลกใบนี้มานานนับล้านปีโดยที่บางนวัตกรรมนั้นเกิดขึ้นก่อนที่จะมีมนุษย์สมัยใหม่อุบัติขึ้นครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. รุ่งอรุณก่อนยุคโฮโมเครื่องมือหินอายุ 3.3 ล้านปีการค้นพบเครื่องมือหินณแหล่งขุดค้นโลเมกวี 3 ในเคนยาสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อวงการมนุษยวิทยาด้วยอายุเก่าแก่ถึง 3.3 ล้านปีทำลายสถิติเดิมจากเอธิโอเปียลงถึง 700,000 ปีสาระสำคัญของการค้นพบนี้คือเครื่องมือดังกล่าวถูกสร้างขึ้นก่อนการปรากฏตัวของมนุษย์ในสกุลโฮโมนานถึง 500,000 ปีท้าทายความเชื่อเดิมที่ว่าการทำเครื่องมือการกินเนื้อและภาษาวิวัฒนาการขึ้นพร้อมกันเมื่อ 2.8 ล้านปีก่อนหลักฐานนี้บ่งชี้ว่าบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์มีศักยภาพทางปัญญาสูงกว่าที่คาดแม้ยังระบุตัวตนผู้สร้างไม่ได้แน่ชัดแต่นักวิจัยมุ่งเป้าไปที่โฮมินินสายพันธุ์เครยันโทรปัสพลาทอยส์ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่และช่วงเวลาเดียวกันการค้นพบที่โลเมกวีจึงเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่พิสูจน์ว่ารากฐานเทคโนโลยีและภูมิปัญญาเริ่มต้นขึ้นนานนับล้านปีก่อนที่สายพันธุ์มนุษย์จะถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ 2. 300,000 ปีแห่งการปรับตัวนักวิจัยค้นพบเทคโนโลยีหินแบบโอโดวันอายุ 2.75 ถึง 2.44 ล้านปีณแหล่งขุดค้นนามอโรตุกุนันในพื้นที่คูบีฟอราในประเทศเคนยาความโดดเด่นของที่นี่คือหลักฐานการใช้เครื่องมือแบบเดิมซ้ำๆยาวนานถึง 300,000 ปีแม้สภาพภูมิอากาศจะเปลี่ยนจากพื้นที่ชุ่มน้ำสู่ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าที่แห้งแล้งและผันผวนสะท้อนว่าการใช้เครื่องมือคือกลยุทธ์สำคัญในการปรับตัวเพื่อหาอาหารในถิ่นที่อยู่ใหม่เทคโนโลยีโอโดวันที่นี่แตกต่างจากแบบโลเมกเวียนอายุ 3.3 ล้านปีอย่างชัดเจนโดยเครื่องมือที่มีขนาดเล็กกว่าและเน้นผลิตแผ่นหินที่คมกริบอย่างเป็นระบบนอกจากนี้ผู้สร้างยังแสดงทักษะการเลือกวัสดุอย่างเหนือชั้นโดยเจาะจงใช้หินเนื้อละเอียดอย่างหินคันซิโดนีและหินแจสเปอร์ที่แตกตัวง่ายและคาดเดาทิศทางคมได้ดีแทนหินชนิดอื่นที่มีอยู่ทั่วไปอย่างหินบาซอลต์บ่งบอกถึงความเข้าใจลึกซึ้งในคุณสมบัติทางกายภาพของหินเพื่อการสร้างสรรค์เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงสุด 3. วิศวกรรมกระดูกระบบคิดที่เหนือชั้นนักวิจัยค้นพบชุดเครื่องมือจากกระดูก27ชิ้นในชั้นดินอายุเก่าแก่ถึง 1.5 ล้านปีณภายในช่องเขาโอดูไวประเทศแทนซาเนียซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นเปลวเทียนแห่งมวลมนุษยชาติความพิเศษอยู่ที่เครื่องมือเหล่านี้ถูกสร้างด้วยเทคนิคการกระเทาะซึ่งเป็นทักษะขั้นสูงที่ใช้ในการทำเครื่องมือหินการค้นพบนี้เกิดขึ้นในช่วงรอยต่อสำคัญระหว่างวัฒนธรรมโอโดวันและอาชูเลียนสะท้อนถึงยุคที่นวัตกรรมมนุษย์เริ่มพัฒนานวัตกรรมอย่างก้าวกระโดดหลักฐานที่ยืนยันว่ามนุษย์ยุคนั้นคิดเป็นระบบคือสัดส่วนซากสัตว์ในพื้นที่แม้จะมีกระดูกสัตว์ตระกูลวัวหนาแน่นถึง 41.1% แต่เครื่องมือกว่า 50% นั้นกลับทำจากกระดูกช้างที่มีเพียง 1.1% เท่านั้นพิสูจน์ว่าบรรพบุรุษตั้งใจแสวงหาวัสดุเฉพาะทางมากกว่าสุ่มหยิบสิ่งที่หาได้ง่ายนอกจากนี้ยังเจาะจงใช้เฉพาะกระดูกส่วนขาเช่นกระดูกต้นขาและหน้าแข้งของสัตว์ใหญ่เพราะเข้าใจในคุณสมบัติความหนาและแข็งแรงที่ทนต่อการใช้งานหนักได้ดีการพบเครื่องมือกระดูกที่เป็นมาตรฐานและผลิตอย่างเป็นระบบในครั้งนี้ได้ขยับไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์โลกให้ย้อนกลับไปไกลกว่าเดิมถึง1 ล้านปีจากที่เคยเชื่อว่าการผลิตระดับนี้เพิ่งเกิดขึ้นในยุโรปเมื่อ 400,000 ถึง 250,000 ปีก่อนเท่านั้น 4. ปริศนาแห่งทาลิปูบรรพบุรุษลึกลับบนเกาะสุลาเวสี
เครื่องมือหิน7ชิ้นใต้ชั้นตะกอนโบราณณแหล่งขุดค้นทาลิปูในแม่น้ำวาลานีสุลาเวสีตอนใต้คือหลักฐานการปรากฏตัวของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดบนเกาะนี้ด้วยอายุถึง 1.48 ล้านปีการค้นพบนี้พลิกประวัติศาสตร์การอพยพโดยพิสูจน์ว่าบรรพบุรุษสายพันธุ์ลึกลับเดินทางข้ามทะเลมาถึงสุลาเวสีตั้งแต่ต้นยุคไพลสโตซีนซึ่งไล่เลี่ยหรืออาจก่อนการปรากฏตัวของมนุษย์ฮอบบิทหรือโฮโมฟลอเรนเซียนซิสบนเกาะฟอเรสต์แม้จะยังไม่สามารถระบุสายพันธุ์ผู้สร้างได้แน่ชัดแต่หลักฐานยืนยันว่ามนุษย์ญาติห่างๆของเราตั้งถิ่นฐานที่นี่มานานกว่า 1.4 ล้านปีก่อนที่มนุษย์สมัยใหม่จะเดินทางมาถึงการค้นพบที่ทาลิปูจึงเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้นักโบราณคดีต้องทบทวนเส้นทางการอพยพและความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์ยุคเริ่มแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใหม่อีกครั้ง 5. ค้อนงาช้างบ็อกซ์โกรฟศาสตร์แห่งการลับคมกระดูกช้างอายุ 500,000 ปีจากบ็อกซ์โกรฟคือเครื่องมือกระดูกเก่าแก่ที่สุดในยุโรปสร้างโดยโฮโมไฮเดลเบอร์เกนซิสหรือนีแอนเดอร์ทัลยุคแรกเริ่มโดยเครื่องมือทรงสามเหลี่ยมขนาด 11 เซนติเมตรชิ้นนี้ถูกออกแบบให้จับถนัดมือเพื่อกระเทาะหินอย่างแม่นยำโดยมีเศษหินเหล็กไฟฝังในรอยบากเป็นหลักฐานยืนยันหน้าที่ของการเป็นค้อนนุ่มสำหรับลับคมและขึ้นรูปขวานหินแม้ช้างจะหาได้ยากในอังกฤษตอนใต้สมัยนั้นแต่การเจาะจงใช้กระดูกช้างแทนสัตว์อื่นสะท้อนความเข้าใจลึกซึ้งในคุณสมบัติวัสดุด้วยความหนาและความยืดหยุ่นที่สูงกว่าจึงทนทานต่อการกระแทกซ้ำได้ดีเยี่ยมการค้นพบนี้คือหลักฐานที่ตอกย้ำความเชี่ยวชาญทางวิศวกรรมวัสดุของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ 6. วิศวกรรมไม้พลิกยุคสมัยแห่งที่อยู่อาศัยทลายภาพจำมนุษย์เร่ร่อนด้วยสูง2 ท่อนขัดกันด้วยรอยบากที่น้ำตกคาลัมโบนี่คือโครงสร้างไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกสูง2 ท่อนที่ขัดกันด้วยรอยบากซึ่งถูกจงใจตัดแต่งอย่างประณีตณน้ำตกคาลัมโบคือหลักฐานที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ด้วยอายุเก่าแก่ถึง 476,000 ปีเกิดขึ้นก่อนการอุบัติของมนุษย์สมัยใหม่การค้นพบนี้พร้อมเครื่องมือไม้อย่างลิ่มไม้ได้ทลายภาพลักษณ์เดิมที่ว่ามนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นเพียงคนเร่ร่อนผู้ขาดทักษะเพราะโครงสร้างระดับนี้ต้องอาศัยทั้งเครื่องมือหินขนาดใหญ่ในการโค่นไม้และการคำนวณเชิงเทคนิคเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยที่มั่นคงถาวรก่อนการค้นพบนี้โครงสร้างไม้ที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุเพียง 9,000 ปีแต่หลักฐานชิ้นนี้กลับย้อนไปไกลเกือบ 500,000 ปีสะท้อนความเชี่ยวชาญในการจัดการวัสดุธรรมชาติของบรรพบุรุษยุคต้นนักโบราณคดีระบุว่าหากไม้ไม่ผุพังง่ายเหมือนหินหรือกระดูกเราอาจต้องเรียกขานยุคนี้ว่ายุคไม้แทนที่จะเป็นยุคหินเพื่อสะท้อนวิถีชีวิตจริงของมนุษย์ยุคแรกเริ่มที่ใช้ไม้สร้างสรรค์ปัจจัยพื้นฐานในหลากหลายมิติเกินกว่าที่เคยมีการบันทึกไว้ 7. ภูมิปัญญาในการเลือกไม้อายุ 430,000 ปีณมาราทูซ่า1ประเทศกรีซนักวิจัยค้นพบเครื่องมือไม้แบบถืออายุ 430,000 ปีซึ่งเก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยบันทึกไว้หลักฐานจากยุคไพลสโตซีนตอนกลางนี้สันนิษฐานว่าเป็นผลงานของโฮโมไฮเดลเบอร์เกนซิสโดยตัวอย่างไม้รอดพ้นจากการผุพังมาได้นานเกือบ 500,000 ปีเนื่องจากถูกรักษาไว้ในชั้นตะกอนน้ำขังที่มีออกซิเจนต่ำหัวใจของการค้นพบคือความเชี่ยวชาญในการเลือกวัสดุที่สะท้อนภูมิปัญญาซับซ้อนพบการใช้ไม้อันเดอร์สำหรับเครื่องมือขุดแงะพืชหัวและไม้หลิวสำหรับเครื่องมือขนาดเล็กเพื่อใช้งานละเอียดอ่อนเช่นการปรับแต่งคมเครื่องมือหินข้อมูลนี้พิสูจน์ชัดว่ามนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เข้าใจคุณสมบัติของพันไม้แต่ละชนิดอย่างลึกซึ้งและใช้เทคโนโลยีไม้ควบคู่กับเครื่องมือหินอย่างเป็นระบบมาตั้งแต่อดีตกาล 8. นวัตกรรมไม้แห่งเอเชียอายุ 361,000 ปีนักโบราณคดีขุดพบเครื่องมือไม้35ชิ้นณแหล่งขุดค้นก้านถังชิ่งมณฑลยุนนานประเทศจีนมีอายุย้อนไปถึง 361,000 ถึง 250,000 ปีประกอบไปด้วยไม้ขุดดินและเครื่องมือปลายแหลมขนาดเล็กสำหรับใช้ด้วยมือเดียวหลักฐานจากไม้สนในครั้งนี้ท้าทายความเชื่อเดิมที่ว่ามนุษย์โบราณในเอเชียตะวันออกพึ่งพาเพียงไม้ไผ่ที่ย่อยสลายง่ายโดยแสดงให้เห็นถึงทักษะการเลือกใช้ไม้ประเภทอื่นอย่างมีชั้นเชิงผ่านการแปรรูปที่ตั้งใจทั้งการแกะสลักการขัดผิวและร่องรอยการสึกหรอจากการใช้งานจริงซึ่งนับเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ชิ้นแรกๆของภูมิภาคนี้ 9. ปฏิวัติวิศวกรรมของบรรพบุรุษในจีน
ณแหล่งโบราณคดีซีโกนักวิจัยขุดพบเครื่องมือหินกว่า 2,600 ชิ้นอายุ 160,000 ถึง 72,000 ปีก่อนจุดเปลี่ยนสำคัญคือหลักฐานเครื่องมือแบบมีด้ามจับซึ่งเป็นเทคโนโลยีเครื่องมือแบบผสมที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเท่าที่เคยมีการบันทึกมาการเข้าด้ามไม่เพียงเพิ่มแรงงัดและประสิทธิภาพการใช้งานแต่ยังสะท้อนวิวัฒนาการทางปัญญาในการแก้ปัญหาทางวิศวกรรมของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์แม้เครื่องมือส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กกว่า 50 มิลลิเมตรแต่กลับถูกสร้างด้วยเทคนิคซับซ้อนและมีการวางแผนการผลิตล่วงหน้าอย่างแม่นยำหลักฐานนี้ท้าทายทฤษฎีเดิมที่ว่าเทคโนโลยีหินในเอเชียล้าหลังกว่ายุโรปหรือแอฟริกาโดยพิสูจน์ว่าบรรพบุรุษในจีนมีพฤติกรรมซับซ้อนและสร้างสรรค์นวัตกรรมก้าวหน้าทัดเทียมภูมิภาคอื่นของโลกแม้ปัจจุบันจะยังไม่ระบุตัวตนผู้สร้างแน่ชัดแต่ว่าการค้นพบฟอสซิลหรือหลักฐานทาง DNA ในอนาคตอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ระบุโฉมหน้าผู้วางรากฐานนวัตกรรมนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น 10. สารพิษแห่งยุคหินกลางอาวุธชีวภาพยุคแรกเริ่มนักโบราณคดีค้นพบร่องรอยสารพิษจากพืชบนหัวลูกศรหินควอตซ์อายุ 60,000 ปีณแหล่งขุดค้นเพิงผาหินลาตุซานาประเทศแอฟริกาใต้นับเป็นหลักฐานทางตรงที่เก่าแก่ที่สุดในโลกของการใช้ยาพิษล่าสัตว์ซึ่งขยับไทม์ไลน์นวัตกรรมนี้ให้ย้อนไปไกลกว่าเดิมหลายหมื่นปีจากเดิมที่พบหลักฐานชัดเจนเพียง 7,000 ปีก่อนการวิเคราะห์ทางเคมีระบุว่าสารพิษมาจากพืชพื้นเมืองบูโฟนดิสติซาพันธุ์ไม้ดอกในแอฟริกาที่มีพิษร้ายแรงและโครงสร้างแข็งแรงไม่ละลายน้ำง่ายจึงยังคงหลงเหลือเป็นหลักฐานได้นานถึง 60,000 ปีหัวลูกศรที่มีขนาดเล็กมากสะท้อนว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อสร้างบาดแผลชะกันแต่มีไว้ฉีดสารพิษเข้าสู่กระแสเลือดให้สัตว์ค่อยๆอ่อนแรงลงในเวลาหลายชั่วโมงพรานจึงต้องสะกดรอยตามจนกว่าเหยื่อจะล้มลงซึ่งบ่งบอกว่าผู้ล่ามีความเข้าใจลึกซึ้งในพฤติกรรมสัตว์และสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ที่ล่าช้าได้อย่างแม่นยำ